นี่ไอ้ขำไปร้านขายจะเข้าเด้อสิความทางกับเบิ้งดีๆนี่ล่ะให้รถเพิ่นมาสักคนจังคามต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำเสมอก็ทำแต่ทำได้ไม่เคยส่งมาหรืออาจเป็นให้รถเพิ่นมาสักคนจังคาม คือของหนูนาเลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหมแค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาคือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำต้องโทษผู้ใช่ไหมหรือเป็นเพื่อนคู่ดีหรือเปล่าต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่าขอแค่ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหมไม่ต้องอีกแล้วได้ตา